메리 크리스마스. 새해 복 많이 받으세요. สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ 서로 인사합니다. 메리 크리스마스 새해 복 많이 받으세요. ขอให้เราก็ทักทายซึ่งกันและกันโดยใช้คำนี้ว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับเรื่องส่งสามเชิญครับ 오늘 모인 사람들 가운데서 내가 힘이 제일 세다라고 생각하는 사람. เดี๋ยวนี้ก็ท่ามกลางเราเนี่ยก็คิดด้วยตัวเองว่าหนูเป็นคนที่มีพลังยงมากที่สุดยกมือขึ้นนะครับโอ้ยโอ้ยโอเค 많은 사람들이 나는 힘이 있어라고 자부하며 사는 사람들이 많이 있습니다. ในโลกนี้นะครับคนส่วนมากก็คิดด้วยตัวเองว่าหนูก็ตัวเองเป็นคนที่มีพลังมากที่สุดและคนตัวเองเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนี้นะครับ 바로 그것이 힘이요 권세라고 이야기하고 있는데 พวกท่านคิดด้วยตัวเองว่ามันเป็นพลังและอำนาจในโลกนี้ 힘과 권세가 있으면 무엇이든지 할 수 있다고 생각하기 때문입니다. เพราะฉะนั้นพวกท่านจึงคิดด้วยตัวเองว่าถ้ามีอำนาจแล้วก็มีพลังมากถ้าอย่างนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ 이 세상에서 최고의 힘이 누가 힘을 가지고 있을까요? พี่น้องทุกท่านก็คิดด้วยตัวเองว่าในโลกนี้มีใครบ้างที่มีอำนาจมากที่สุดครับใครครับ 최고의 힘은 왕이라고 생각할 수 있습니다. อาจจะมีอำนาจมากที่สุดในโลกนี้ก็อาจจะเป็นก็กษัตริย์ 힘이 있으면 모든 것을 할 수 있기 때문입니다. เพราะว่าถ้ามีอำนาจมากที่สุดสูงสุดถ้าอย่างนั้นทำได้ทุกอย่าง 왕보다 더 큰 힘을 가지고 있는 자가 있다고 하면 누구일까요? แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยในโลกนี้นะครับผมก็มีใครบ้างที่มีอำนาจสูงสุด 그는 바로 신이라고 성경은 우리에게 นั่นก็ 말씀하고 คือ 있습니다. พระองค์พระผู้เป็นเจ้า 신, พระเจ้า 성경은 그 힘을 말하고 있습니다. ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีฤทธิ์อำนาจสูงสุด 힘만 있으면 두려울 것이 없고 무서울 것이 없습니다. ถ้าเรามีอำนาจถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลเลย 하나님의 권세를 가진 자는 누구도 당할 자가 없습니다. ถ้าที่จริงแล้วถ้ามีผู้ใดที่มีอำนาจเป็นนี้ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถทำได้ทุกอย่าง 그렇다고 하면 하나님의 자녀가 되는 권세를 어떻게 얻을 수 있을까요? ถ้าอย่างนั้นขอให้เราคิดดีๆว่าเราได้อำนาจเป็นนี้ได้อย่างไร 우리 인간이 정말 하나님의 자녀가 되는 권세를 얻을 수 있다고 하면 ถ้ามนุษย์เราทุกท่านก็ได้มีอำนาจเป็นนี้ได้ 그 힘을 우리 모두가 다 가져야 되지 않겠습니까? ขอให้พี่น้องทุกท่านก็จงมีอำนาจเป็นนี้เถิด 오늘 성경은 그 힘을 얻을 수 있는 방법을 우리에게 말씀하고 ใน 있습니다. พระธรรมตอนนี้ก็กล่าวถึงวิธีการที่จะสามารถได้มีอำนาจเป็นนี้ได้ 오늘 본문 12절 말씀에 보면 ก็ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12ได้กล่าวไว้ว่า 함께 봅니다. 큰 소리로 영접하는 자 시작. 자, 그래. 그러면 โอเคครับก็ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12ได้กล่าวไว้ว่าแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다고 약속했습니다. พระคัมภีร์บอกว่าคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะประทานอะไรครับสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า 그 이름은 어떤 이름이기에 인간을 하나님의 자녀로 만들 수 있는 귀한 준다고 말씀을 하고 있을까요? ถ้าอย่างนั้นพระนามนั้นเป็นพระนามของใครก็จะสามารถให้สิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าได้ 그것은 너무 쉬운 일입니다. ที่จริงแล้วเนี่ย
การที่จะเป็นลูกของพระเจ้าได้ก็คือสิ่งที่ง่ายๆมาก 하나님의 자녀로 삼아주시고 하나님의 권세를 주신다는 그 이름을 믿는다는 것은 정말 누가 쉽게 신뢰할 수 있을까요? ถ้าเราเชื่อรับเชื่อพระองค์แค่นี้ถ้าอย่างนั้นเราจะมีสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าได้ 하나님의 자녀가 되는 일이라면 무슨 자격, 심사가 있어야 되지 않겠습니까? ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเป็นลูกของพระเจ้ามีมีคุณสมบัติไหมครับ 무슨 테스트 아니면 조건이 있어야 되는데 ก็ที่จริงแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างครับผม 성경은 무조건 그를 믿는 자는 예수님 하나님의 권세를 주신다고 말씀하고 แต่ว่า 있습니다. พระคัมภีร์บอกว่าไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรเลย แต่มีแต่อะไรครับคนที่รับเชื่อพระองค์แค่นี้ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าได้ 왜 꼭 그 이름만 믿어야 됩니까? แต่ทำไมเราจะต้องเชื่อพระนามนั้นองค์เดียว 여기서 말하는 그 이름이 누구일까요? พระนามนั้นคือใครครับ 그 이름을 말은 다른 이름이 아니라 하나님의 자녀의 권세를 주시는 그 이름이라고 말씀을 하고 พระ 있습니다. นามนั้นเป็นพระนามของพระเยซูซึ่งเป็นประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าได้ 그 이름을 믿는다는 것은 어떻게 말씀하고 있을까요? การที่รับเชื่อพระนามนั้นก็มีความหมายว่าอะไร 성경은 진리입니다. พระคัมภีร์เป็นความจริงนะครับ 거짓이나 속임수가 없습니다. พระคัมภีร์ไม่โกหกเลยครับ 성경에서 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다고 분명히 말씀하고 있습니다. พระคัมภีร์บอกว่าทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระเจ้านั้นพระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าแน่นอน 오직 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 누구에게나 주십니다. พระเจ้าทรงประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าให้กับคนที่รับเชื่อพระเยซูใครก็ตามครับ 그 이름은 우리에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주시기 위해서 하늘 보좌를 버리시고 이 땅에 오신 예수 그리스도입니다. พระนามนั้นเป็นพระนามของใครครับพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าจริงๆแต่ว่าพระเยซูได้เสด็จลงมาในโลกนี้ในสภาพมนุษย์ 100% ครับ 그 이름 안에 자기 백성을 저희의 죄에서 구원하시는 능력이 있습니다. ก็พระนามของพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจสูงสุดที่จะสามารถช่วยเราให้รอดพ้นจากความบาป 마태복음 1장 21절에 보면 มัทธิวบทที่1ข้อที่21 하나님의 아들 나으리니 그 이름을 예수라 하라 그가 자기 백성을 그의 죄에서 구원할 자이시니라 아니라 ก็เขียนไว้ว่าเธอจะให้พระกำเนิดบุตรชายแล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซูเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขา 오직 그 이름만이 구원을 주시는 이름입니다. เพียงแต่พระนามของพระเยซูเท่านั้นก็มีฤทธิ์อำนาจแล้วก็จะให้สิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าได้ 하나님의 자녀의 권세를 받는 이름입니다. มันเป็นพระนามที่จะสามารถได้รับความรอดได้ 다른 이름은 없습니다. 절대로 하나님의 자녀가 되는 이름은 그 이름밖에 없습니다. ไม่มีนามอื่นใดๆมีแต่อะไรครับพระนามของพระเยซู 하나님의 자녀가 되는 권세를 누구에게 주십니까? ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าให้กับใครครับ 하나 영접하는 자에게 주십니다. คนทุกคนที่ยอมรับเชื่อพระเยซู 영접이라고 하는 것은 내 안에 받아들이는 것입니다. รู้ไหมว่าการยอมรับมีความหมายว่าอะไรครับ 예수를 내 안에 받아들이는 것을 영접이라고 มัน 합니다. ไม่ถึงการยอมรับมันไม่ถึงก็ยอมรับในใจก็ยอมรับพระเยซูครับ 영접이라고 하는 것은 다른 말로 말하면 인정하는 겁니다.
ยอการยอมรับมีความหมายว่าอะไรครับผมมันหมายถึงการยอมรับก็คือก็ตัดสินใจการตัดสินใจครับ 예수님을 하나님의 아들로 인정하고 영접하는 겁니다. มันหมายถึงก็เชื่อมั่นว่าพระเจ้าพระองค์พระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า 예수님만 믿으면 하나님의 자녀가 되는 권세를 나에게도 임하게 되어지고 하나님의 자녀가 되는 권세를 주십니다. ถ้าเรารับเชื่อพระเยซูจริงๆถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถเป็นลูกของพระเจ้าได้ 이 시간부터 하나님을 영접하면 예수 그리스도를 영접하면 하나님의 자녀가 되는 권세를 누구에게나 주고 그 누리며 살 수 있습니다. ถ้าเรารับเชื่อพระเยซูจริงๆถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถเป็นลูกของพระเจ้าได้ แล้วก็เรามีอำนาจของพระเยซูคริสต์ในโลกนี้นะครับ 또 누구에게 하나님의 자녀의 권세를 주시는가? แล้วก็พระเจ้าทรงประทานสิทธิให้ประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้าให้กับใครครับ 믿는 자에게 주십니다. คนที่รับเชื่อครับ 믿는다는 말은 신앙 바로 유일한 대상이라고 하는 것을 말씀합니다. การที่เชื่อคืออะไรครับ เชื่อใครครับผมเชื่อเป้าหมาย 예수님만이 내가 믿는 유일 신앙의 대상이라는 것을 이제 믿고 나가는 겁니다. มันไม่ถึงเราเชื่อพระเยซูองค์เดียวเพียงแค่ครับ 믿는 자는 오직 예수만을 믿는 겁니다. การเชื่อพระเยซูมีความหมายว่าการเชื่อพระเยซูองค์เดียว 이 세상의 신앙의 대상은 예수 외에는 없습니다. ที่จริงแล้วเนี่ยในโลกนี้มีแต่ทางเดียวที่จะสามารถพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรได้ก็คือพระนามของพระเยซูคริสต์เท่านั้น 오직 예수를 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주십니다. ถ้าพี่น้องทุกท่านรับเชื่อพระเยซูจริงๆถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า 그 이름을 믿는 자에게 주시는 하나님의 자녀된 권세가 무엇일까요? ถ้าอย่างนั้นสิทธิอำนาจของลูกของพระเจ้าคืออะไรบ้างครับ 죄를 이기는 권세를 주십니다. ก็คือจะสามารถหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรได้ 예수님의 이름을 믿는 자는 그 어떤 죄에도 해방을 받게 됩니다. คนที่รับเชื่อพระเยซูก็จะสามารถถูกไถ่บาปของเรา 로마서 8장 1절로 2절에 보면 ก็ในพระคัมภีร์โรมบทที่8ข้อ1ถึง2ครับ 그러므로 이제 그리스도 예수 안에 있는 자에게는 결코 정죄함이 없나니 이는 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망에서 너를 해방하였음이니라. ก็เขียนไว้ว่าเพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย 오직 그 이름을 믿는 자에게는 주시는 특별한 권세입니다. นี่คือสิทธิอำนาจ 그 이름을 믿는 자들에게는 죄와 사망의 법에서 해방을 받을 뿐만 아니라 그 이름을 믿지 않는 자는 죄에서 자유함을 누릴 수가 없습니다. คนที่รับเชื่อพระองค์นั้นก็จะสามารถได้รับเสรีภาพจากเจ้ากรรมนายเวรได้ 그 이름을 믿는 자는 모든 문제를 해결받는 권세를 주십니다. ถ้าลูกไม่ใช่ลูกของพระเจ้าก็จะสามารถแก้ปัญหาได้เพราะโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ 그 이름을 믿는 자는 예수님의 이름을 구하면 하나님께서 간구한 모든 것을 해결해 주신다고 약속하였습니다. ถ้าลูกของพระเจ้าก็ขออะไรซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงตอบให้ 요한복음 14장 13절로 14절에 보면 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 내가 다 시행하리니 이는 아버지로 하여금 아들로 말미암아 영광을 받으시게 하려 함이니라. 내 이름으로 무엇을 구하면 내가 시행하리라. ขอให้ระวังพร้อมกันนะครับ1 2 3นะครับสิ่งใดที่ท่านทั้งหลายข
ของเราเราจะกระทำสิ่งนั้นเพราะว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติทรงพระบุตรถ้าท่านจะขอสิ่งใดในนามของเราจะกระทำสิ่งนั้น 예수님의 이름으로 무엇이든지 구하면 모든 것을 해결받는데 ถ้าพี่น้องก็อธิษฐานก็ขอในพระนามของพระเยซูก็จะสามารถได้ 질병도 치료받을 수 있습니다. ก็ถ้ามีคนที่เจ็บป่วยมากถ้าขอพระเจ้าทรงปกปักรักษาให้หายถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงปกปักรักษาให้หาย 가정의 문제도 해결받을 수 ถ้า 있습니다. มีปัญหาต่างๆก็พระเยซูจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ 자녀의 문제도 해결받을 수 있습니다. ก็ครอบปัญหาของครอบครัวก็เหมือนกัน 경제의 문제도 해결받을 수 ก็ 있습니다. มีใครบ้างที่ความทุกข์ใจด้านเศรษฐกิจก็จะสามารถช่วยแก้ไขได้ 하나님 아버지께서 함께 하시는 권세를 주신다라고 말씀합니다. พระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องท่านทั้งหลายตลอดไปแบบนี้นะครับ 그 이름을 믿는 자는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주십니다. ถ้าพี่น้องทุกท่านรับเชื่อพระเยซูรับเชื่อพระนามของพระเยซูถ้าอย่างนั้นพี่น้องทุกท่านได้เป็นลูกของพระเจ้า 아버지가 함께 하시면 걱정할 것이 없습니다. ที่จริงแล้วเนี่ยพี่น้องทุกท่านก็อยู่กับบิดามารดาถ้าอย่างนั้นไม่มีวิตกกังวลใช่ไหมครับใช่ไหมครับไม่ใช่แล้วครับเด็กๆครับเด็กๆถ้าเด็กๆก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีวิตกกังวลใช่ไหมครับนั่นแหละ 오늘 본문에 보면 23절의 말씀을 보면 보라 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이요 그 이름을 임마누엘이라 하리라 하셨으니 이를 번역한즉 하나님이 우리와 함께 계시다 함이라 라고 말씀합니다. ให้เราอ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3นะครับ 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 권세를 주셔서 현재와 미래 늘 하나님이 우리와 함께 하신다고 분명히 말씀하셨습니다. คนที่รับเชื่อพระเยซูก็อยู่กับพระเจ้าตลอด 사랑하는 사교 성도 여러분, ก็พี่น้องที่รักในองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ 오늘 우리에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주시려고 예수님이 이 땅에 오신 메리 크리스마스입니다. วันนี้เป็นวันคริสต์มาสซึ่งเป็นวันที่พระเยซูทรงเสด็จลงมาทรงบังเกิดมาในโลกนี้เพื่อจะไถ่บาปของเรา 그 이름을 주시러 예수님이 우리 곁에 오신 날입니다. ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสที่พระเยซูทรงบังเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไรครับเพื่อไถ่บาปของเรา 우리에게 그 이름을 주신 하나님께 주셨으므로 우리는 하나님께 영광을 돌려야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอย่างไรเราจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그 이름으로 오신 예수 그리스도의 나심을 진심으로 축하하며 영광 돌리는 아주 귀한 날입니다. เราจะต้องสรรเสริญพระองค์เราจะต้องยินดีต้อนรับพระเยซู 그런데 오늘날 많은 사람들이 그에게 온전한 영광을 돌리지 못하고 있습니다. แต่คนหลายๆคนก็ไม่รู้ความหมายของวันคริสต์มาสที่แท้จริง 그 이유는 예수를 믿는다고 하면서도 그 권세를 나타내지 못하기 때문입니다. เพราะว่าพวกท่านไม่รู้จักพระเยซูเลย 하나님의 자녀된 권세를 드러내면 하나님이 영광을 받으시고 예수 그리스도가 이제 이 땅에 오심을 기뻐하며 영광을 받으실 것입니다. ถ้าเรารู้จักพระเยซูจริงๆถ้าอย่างนั้นเราจะชื่นชมยินดีกับวันคริสต์มาสจริงๆนะครับ 우리는 하나님의 자녀의 권세를 확실하게 드러내는 삶이 되어져야 됩니다. เราจะต้องแสดงความชื่นชมยินดีแล้วก็การสรรเสริญให้กับพระเจ้า 질문을 하나 던지겠습니다. ก็ 여러분 하나님의 자녀라고 확신하십니까? พี่น้องทุกท่านเชื่อมั่นว่าตัวเองเป็นลูกของพระเจ้าไหมครับ 그
그렇다고 하나님의 자녀된 권세를 나타내며 살고 계십니까? ถ้าอย่างนั้นพี่น้องทุกท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าใช่ไหมครับ 우리는 하나님의 자녀가 됐다는 사실을 늘 생각하며 살아가는 귀한 성도들이 되셔야 됩니다. ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่บัดนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านก็คิดถึงเรื่องนี้ว่าตัวเองเป็นลูกของพระเจ้าตลอด 그 이름을 높이고 그 이름을 존귀하게 여기는 자에게는 권세가 나타나는 삶을 삽니다. เพราะฉะนั้นเราจะต้องสรรเสริญพระองค์เราจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그 이름을 존귀하게 여길 때 그 이름의 권세가 나타납니다. ถ้าเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงให้เรามีสิทธิอำนาจ 그 이름을 놓치면 아무 소용이 없습니다. ถ้าเราไม่มีพระเยซูในชีวิตของเราไม่มีประโยชน์อะไรเลย 권세와 능력이 나타나지 않습니다. ก็ไม่มีฤทธิ์อำนาจในโลกนี้ในชีวิตของเรา 그 이름은 그의 권세는 언제 나타납니까? ถ้าอย่างนั้นเราจะสามารถสำแดงฤทธิ์อำนาจในชีวิตของเราเมื่อไหร่ครับ 그 이름 앞에 모든 영광을 돌리는 자에게 나타납니다. ตอนที่เราจะสรรเสริญพระองค์ 그 이름을 중심으로 모든 삶을 이끌어갈 때 영광을 받으십니다. ถ้าเรามีพระองค์ที่ในชีวิตของเราดำเนินชีวิตด้วยพระองค์ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงได้รับเกียรติ 예수님의 이름으로 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 행할 때 예수님의 권세가 나타납니다. ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะทำกินหรือดื่มน้ำอะไรก็ตามก็เราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยกับพระองค์ 그 이름의 권세를 선포하는 자에게 나타납니다. 그 이름의 권세를 선포하는 자에게 나타납니다. ก็เมื่อเราก็ประกาศฤทธิ์อำนาจของพระองค์ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงประทานฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา 믿음으로 하나님의 자녀된 권세를 사용하셔야 됩니다. ขอให้พี่น้องทุกท่านจงใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเยซูโดยความเชื่อเถิด 그 이름을 모든 자들에게 선포할 때 그 능력이 나타납니다. ถ้าพี่น้องทุกท่านก็ประกาศฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกับคนอื่นๆถ้าอย่างนั้นในชีวิตของพี่น้องท่านทั้งหลายก็จะสำแดงฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ 바로 오늘 우리를 위해 오신 예수 그리스도 이 성탄절을 모든 자들에게 메리 크리스마스 전할 때의 능력이 나타납니다. ถ้าพี่น้องทุกท่านก็ในวันนี้เป็นวันอะไรครับวันคริสต์มาสถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติวันนี้ก็งานจบแล้วก็กลับบ้านแล้วก็พี่น้องทุกท่านก็จงประกาศเรื่องวันคริสต์มาสคืออะไร 예수님의 이름의 권세를 드러내는 자에게 기적과 같은 역사들이 나타납니다. ถ้าพี่น้องก็ประกาศเรื่องพระเยซูถ้าอย่างนั้นพระเจ้าทรงเกิดการอัศจรรย์ให้ชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ 사도행전 8장 6절에 보면 กิจการบทที่8ข้อที่6ครับ 은과 금은 내게 없거니와 내게 있는 이것을 내게 주노니 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 일어나 걸으라. โอเค1 2 3อ่านพร้อมกันนะครับ 예수님은 그 이름으로 기적을 주시려고 이 땅에 오셨습니다. พระเยซูได้ทรงบังเกิดมาในโลกนี้เพื่อจะการอัศจรรย์ให้กับพี่น้องทุกท่านในพระนามของพระเยซู 예수님이 이 땅에 계시는 동안 그 이름 앞에 나오는 자에게 기적을 베풀어 ที่ 주십니다. จริงแล้วพระเยซูได้ทรงเกิดอัศจรรย์มากขึ้นในโลกนี้นะครับ 그 이름으로 우리 모든 문제를 해결해 주십니다. ในพระนามของพระเยซูทรงช่วยแก้ปัญหาได้ 예수님의 해결은 우리에게 기적을 주십니다. ถ้าพระเยซูทรงช่วยแก้ปัญหา
ต่างๆทำให้เกิดการอัศจรรย์ในชีวิตของเรา 지금 우리 모두는 예수님의 이름 권세 앞에 살아갈 수 있는 믿음의 사람들이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. พระเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขอให้พี่น้องทุกท่านก็มีฤทธิ์อำนาจของพระเยซูโดยความเชื่อเถิด 성탄절은 그의 이름 앞에 영광을 돌리는 날입니다. วันคริสต์มาสเป็นวันที่เราทุกท่านถวายเกียรติแด่พระเจ้า 내게 권세와 능력을 주신 하나님 앞에 영광을 돌릴 때에 영광을 받으시고 우리에게 큰 은혜를 베풀어 주십니다. ถ้าเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าทรงได้รับพระเกียรติ 그 이름의 권세를 가진 자들에게 주시는 하나님의 축복이 무엇입니까? ถ้าอย่างนั้นการอวยพรของพระองค์ในชีวิตของคนที่ได้มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าคืออะไรครับ 죄를 이길 수 있는 축복을 มัน 주십니다. คือเราจะสามารถต่อสู้กับมารซาตานได้แล้วก็ชนะได้ 모든 문제를 해결받을 수 있는 축복을 주십니다. แล้วก็เราจะสามารถได้รับการแก้ปัญหาได้จากพระเยซู 영원토록 하나님이 우리와 함께하는 복을 받습니다. พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านตลอดไปเป็นนิจมันเป็นอวยพรของพระองค์ 기도하겠습니다. ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ 전정하신 하나님 아버지 은혜를 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 성탄절을 맞이해서 사랑하는 성도들이 하나님의 귀한 말씀을 들었습니다. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะธรรมของพระองค์ที่ได้ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ 그 이름의 권세를 가진 자들로서 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 ขอ 도와주시고 พระเจ้าทรงไว้พระพรให้ชีวิตของพี่น้องทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ก็มีฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามของพระองค์ 예수 그리스도의 나심을 진심으로 축하하는 성도들이 되게 แล้ว 도와주시옵소서. ขอให้เราทุกท่านก็ชื่นชมยินดีกับวันคริสต์มาสก็ที่แท้จริง 예수님의 이름으로 기도합니다. ขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน